กับเขาเลยค่ะไบเบิลบิวเพิร์ดและปิงอะไรครับ คุณไม่มีทางเป็นวัยเดียวกับเขาเขาเด็กกว่าคุณแน่นอน ไม่จริงอ่ะ เด็กกว่า ไม่จริง อายุประมาณเท่าไหร่ลูก ผมน่าจะโตสุด28 ครับ 28 มาดิมาดิ 28 มาดิมาดิ28 กับ 28 โกงอายุหรือเปล่า ไม่โกงพี่อคติใจอคติแล้วคนดูเขาคอมเมนต์แล้วว่าหน้าสูสีกันไหมหัวเราะอะไรกันตรงมอนิเตอร์น่ะ เดี๋ยวแฮชแท็กขึ้นกูไม่รู้นะ เอางี้เดี๋ยวเอาเก้าอี้มาให้น้องๆนั่งก่อนจะได้คุยกันยาวๆเลย ครับผม ล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งกลับมาจากการเวิลด์ทัวร์ใช่ไหมครับ ไปประเทศไหนไปเมืองไหนกันมาบ้างลูก ก็จะมีโซลแล้วครับก็แล้วก็สิงคโปร์มะนิลาแล้วก็ไทเป ไทเป4 ที่ เอเชีย แบงคอกครับ แบงเกิก5 ที่ 5 ที่ เอเชียนี่คือว่าคินพอสนี่ดังมาก ใช่ แล้วที่ไทยที่มีวางแผนไว้จริงๆแบบอีสานเหนือ ยังไม่มีแต่ยังไม่มีนะ แต่เขามีเขามี คืออยาก แบงคอกไปแล้วไง จะมีหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าอยากให้มี แต่ก็มีคนเรียกร้องอยากให้มี อยากให้มี แต่ถ้าไปอีสานไปเหนืออย่างเงี้ยอย่างแน่นอนเราไปมีอะไรกี่ต่างประเทศเราก็ต้องฝึกภาษาบ้างใช่ไหมที่จะทำให้เขาแบบประทับใจบางในบางคำ มีใครเป็นแบบคนเหนือคนอีสานอะไรอย่างนี้ เชียงใหม่ครับผม เชียง คน ใหม่ เชียงใหม่ โอ้นี่สบายเลย ไบเบิลเชียงใหม่ อุกกำเมืองเหมือนจ้างครับผม ไม่ได้นี่เราสอนเพื่อนไว้ก่อนเลยไหมเพื่อนมีโอกาสไปด้วยใช่ไหม อ่ะเนี่ยถ้าเหนือได้อีสานล่ะ มีไหม อีสานเนาะ ไม่ต้อง พี่มา พี่ไม้ ครับ ไม้อีสาน ใต้มีไหมใต้ ใต้ ใต้มีจ็อบ จ๊อบ ใช่จ็อบแต่พูดไม่ได้แต่พูดใต้ไม่ได้ อ๋อ ฮะเป็นคนใต้แต่ว่าฟังใต้ได้แหละ แต่ว่าพูดไม่ได้ ใต้ไม่ได้ อ่าแต่ถ้าออสเตรเลียอยู่สบาย สบาย สบาย very สบาย คือไม่สบาย และเรื่องการไปถ้าเกิดว่าไปทัวร์ต่างจังหวัดเนี่ยต้องมีจังหวะในการเต้นพื้นถิ่นของเขาอีสานอย่างเงี้ยเราได้ไหมถ้าแฟนๆเรียกร้องเงี้ย น่าจะมีผสมลงไปในโชว์ อาจจะต้องมีครูไหมเนอะ ใช่สอง เดี๋ยวแป๊บนึงเรามีพร้อมด้วยรอแป๊บนึง ผมอยากเห็นโชว์ผีตาโขนครับ เฮ้ย โอเคเดี๋ยวจัดให้ นี่เพื่อเราไปทัวร์อีสานกันไงต้องเตรียมไว้เนี่ยสิ่งที่เราจะได้ ผีตาโขน โอ้โห นี่คืออุปกรณ์ที่เราต้องมีเวลาที่เราแบบไปทัวร์อีสาน อืม ให้พี่ตั้มโชว์เวลาแบบไปทัวร์อีสาน จะต้องเตรียมอะไรไปบ้างโชว์ยังไงบ้าง อืม เดี๋ยวดูพี่ตั้มเป่า เสือไม่ใช้เหรอครับ ใช่ อย่า เอา ใช้ ใช้ เสื้อที่เราเปิดมา พี่ตั้มเนี่ย แฟนๆได้มานั่ง he is number one of the can นี่ยูเก่งแคนมาก ถ้าปูเสือของเขา โหคือ ลีลาการสะบัดเสือ เอาใจเซอร์วิสแฟน เอาใจ มือนี่พี่น้องทั้งหลาย ม่วนกันเด้อ เด้ เอวเลยไปไปนี่ ไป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 ไหนแล้วไปไหน ๆอย่าเพิ่งรับเราต้องไปอยู่นี้เราต้องอยู่ อ๋อ นี้ อยู่ล่างอ่าไปรับเต็มหน่อยรับเต็ม จะได้อ้อยหมดนั่นแหละ ทำได้ไหมแบบพี่ตั้มอันนี้คือโชว์เลยนะ ใช่เพราะเราจะสื่อสารทางอื่นไม่ได้เราต้อง ไบเบิลอาจจะเขินแต่คนหนึ่งที่ดูสนใจเพิร์ด เพื่อทำได้พี่เชื่อ เพิร์ด เชื่อว่าทำได้ครับ เชื่อว่าทำได้ลอง ตัว ดู แทน ลองดู ก็คือเราถือไว้ถือ เรา นี้ ถือ ไว้ ไว้ yes โอเค เราก็แค่ใช้เอว แต่เราเปล่า แต่ว่าถ้าอย่างเพื่อนเนี้ย แต่ เรา ลาก มันมีหลายแบบมันมีหลายวิธี ต้องทำไง แค่เนี่ยบางทีอะเราเป่าอย่างนี้ก็ได้ เฮ้ย ไม่ได้ เดี๋ยว แคน แคนนอตนะ แคน แคนน็อตแคนน็อตแคนน็อต แคนบานฟาเตอร์ยูเป่าอย่างนี้เหรอ ลองดู ไม่ต้องเป่าจริงไม่ต้องเป่าจริง acting เฮ้ยควง เย้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรจ๊ะ คอไหนที่ให้คล้องอ่ะ เดี๋ยว ก็ขอให้มันสูงๆหน่อยเขาอุตส่าห์ก้มล ก้ ง มลง ให้ มาหน่อยนะ เออ มา ไปไปไปกูว่าแล้วมึงต้องเล่นกูว่าแล้วเนี่ย ตกใจ ตกใจตกใจตกใจไม่กล้าเฮ้ยเก่งปรบมือให้เขาหน่อย การแสดงดีมาก การแสดงดีมาก acting ครับเฮ้ยครับ ต้องยืนตกใจว่าแคนทิมตาเขาเป็นพี่เอาทิมจริงเลย แต่คนอื่นก็ทำคนอื่นทำได้ไหม ในความอีสานแบบเมื่อกี้ เป็นอะไร ฮะ เหนื่อยเหรอ เอามองไม่ออกหรือไงมองไม่ออก คน กัน อื่น เลย ทำได้ไหมใบว่าทำได้ไหม ก็น่าจะได้ ได้ ดนตรีมาเลย เดี๋ยวพี่แบบเต้นตามพี่ก็ได้ ตามฟิวตามฟิว ทำนะไปเดี๋ยวขอโทษนะ ถ้าฝึกได้ลูกหน้าอย่าฝึกนานนะ เขาบอกให้ทำหน้า อินเนอร์ครับ อินเนอร์ไง เอาจริงนะพี่ถามคำเดียวนะมึงรอดตีนมาได้ไง ทำไมอ่ะ เขาปากเราอะดูหน้า โอ้ยไอตัวอื่นมันเต้นหนักกว่าผมอีกนี่ไงที่เบา เขาเต้นได้ ๆนี่เต้นได้ ต่อไป คนอื่นมานี่ เหลือใครเหลือปิงเฮ้ยเฮ้ย รู้ไหมว่าทำไมผมถึงรอดมาได้ทุกวันนี้ ยังไง เพราะคนเขาไปรอดนี่ก่อนนะ เต้นได้เห็นไหมเขาเต้นได้หมดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราให้ทีมงานเขาลองคิดดูว่าเฮ้ยแล้วแบบภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้เขาอยากจะเหนื่อยอะลูก เฮ้ยนี่เหลือใครไม่ได้เต้นอ่ะเหลือใครไม่ได้เต้นอ่ะ หมดแล้วเต้นอะหมดเต้นครบแล้วเขายัง ยังไม่ได้เต้น บิวยังไม่เต้นเหรอ เออ อ๋อบิวคือคนที่อยากเต้นที่สุดเพราะอะไรรู้ไหมบิวเนี่ยคือต้องบอกว่าที่บ้านเขาอะรักศิลปินรักความเป็นนักร้องมาก น้องออกมาก็คือแบบชื่อบิว บิว จักรพันธ์ วิคุณแม่ชอบพี่บิวเดอะสตาร์ป่ะ เดี๋ยว ไม่ใช่ จักรพันธ์ พี่ก๊อต โอ้ ใช่สิ ก็ ไปปิดปากคุณได้ ให้อีนางแม่รักรักเนื้ออ่อนเขาหลอกพ่ออมจนตายร้อนอ่อน ไป เขาเปลี่ยนร่างมันเปลี่ยนชุดนอน ไม่นึกว่าจะมีเพียงร้ายแก้แค้นให้ดีเพื่อชายทางเธอเลยไม่อยากปล่อยให้เธอลอยนวล อยากปล่อยให้เธอลอยนวลอยากปล่อยให้เธอลอยนวล ไปเอา ไม่เหนื่อย พี่ฝากโชว์เนี้ยไปเวิลด์ทัวร์ด้วย เอาไปได้เชื่อที่คนจอย คนสนุก แต่คนสนุกนะ ไอ้หนูเต้นดีมาเอาทองจากยายไปลูก นี่เต้นจนสร้อยหลุดเลยเหรอ ค่อยๆหลุดเลยอยากมอบให้ถ้าผู้ชายเต้นดีแล้วก็ต้องเปย์ นี่ของเป็นของเลย เป็นตัวอย่างที่เป็นแฟนต่างประเทศดูอ่ะ บางทีเขาฟังไม่ออกไง you if he ไม่ต้องบอกเขาให้เขาดูแล้วแบบอุ้ยเขาให้ทองกันด้วย ให้ทอง ครั้งหน้าเราไปเวิร์ทัว เต้น ร์เราได้ ไป นะ ไปการดูด้วยอากาศการดูด้วย ก็จะจะใส่ทองให้อยู่ ใช่ไม่เจอ คุณหาอะไรเอาจมูก หาดู ซุก สร้อยไม่เจอ ซอกคอน้อง นี่ค่ะจะอุ้ยต้อยอยู่ยายดูต้อยอยู่ลูกเอ้ย อ่ะคุณยายไม่ต้องคล้องเดี๋ยวน้องให้น้องไปคล้องเอง ตามไปให้กูใส่อะไรเลย ไม่ต้องใส่เลยอ่ะโทษนะใครเอาพะโลงมาวะ
ก็บอกแล้วให้เอากลับมาไม่งั้นชุดกูอะดูเหมือนอบตเลย เอาโอ้ยพอแล้วเรามาเล่นเกมกันดีกว่า เล่นเกมกันดีกว่า ชื่อเกมว่าใครในนี้สารภาพมาว่าเป็นเรื่องของใคร ครับ หรือถ้าเกิดไม่กล้าพูดยังไงเพื่อนๆช่วยกันชี้ได้ใครที่มีข้อมูลใครที่มีข้อมูลใครที่มีข้อมูลเผาเพื่อนได้เต็มที่เลย เริ่มอันแรกใครในนี้ชอบแอบขโมยขนมกลับไปกินในห้องปิงเหรอแต่ดูผอมมากนะ ใช่ครับ ขโมยอะไรบ้าง ส่วนใหญ่จะเป็นพวกช็อกโกแลตบาร์ลูกอมเวเฟอร์ ที่แบบหมายถึงที่แฟนๆเขาให้อะไรอย่างเงี้ยเหรอหรือยังไง บางทีก็ที่งานเขาเตรียมไว้ให้อะไรเงี้ยครับ อุ้ยแต่ไม่อ้วนเลยนะ โอ้ ไม่อ้วนเลยแล้วกินหลายอย่างมันเป็นน้ำตาลทั้งนั้นเลยอะแล้วออกกำลังกาย ไม่ ไม่ออกด้วย ครับ เฮ้ยแต่ทำไปเอาไปไว้ตรงไหนอะอุ้ยอย่าบอกนะว่าเอาไปไว้ตรง ใช่แล้วครับ ไว้ตรงไหน ฮะ ต้นขา ต้นขา ใช่ครับ บางทีแบบว่าเดินทางบ่อย โอเค ต้องใช้พักทิ้งน้ำหนัก อุ้ยแต่คุณกินหวานหนักนะคุณน่าจะอ้วนนะ นั่นสิ แต่เป็นคนแอคทีฟครับแบบเหงื่อออกง่าย นี่จริงนะ ใช่แปลว่าแฟนคลับมาถ้าให้รู้เลยนะว่าปิงคือชอบกินขนมมากเอาขนมมาฝากได้ แล้วทิชชู่มาเผื่อเขาด้วยสับหน้า ทิชชู่แล้วเกิน โอ ตอน เค นี้ ครับ ข้อต่อไป ใครในนี้เป็นคน energy เยอะชอบการแข่งขัน ไบเบิล เหรอ ชอบการแข่งขันด้วย อะไรหนูแข่งอะไรบ้างเช่น ทุกอย่างบนโลก ชอบเอาชนะเหรอฟิลชอบเอาชนะเหรอ ไม่คือแบบว่า เดี๋ยวกูก็ทำได้อะไรเงี้ย ใช่ ชอบทำได้ ชอบบอกว่าโชว์ว่าเราทำได้เหมือนกัน อ๋อ เข้าใจมีความเข้าใจแบบนี้ เพราะผมก็เป็น คุณเป็นเหรอ ชอบเอาชนะ ชอบเล็กๆน้อย สมมติคนนี้เต้นได้กูก็เต้นได้ เต้นได้ ร้องได้กูก็ร้องได้ ร้องได้ทำไม เขาทำได้ทุกอย่าง ได้ทุกอย่างเลยนะ ร้องไม่ได้แต่ว่าอยังอื่นได้ ร้องได้เราก็ร้องในแบบของเรา แล้วก็ร้องเพราะในแบบของเราอะทำไมเราถึงจะทำไม่ได้ถูกไหม พูดถูกครับ แสบเหมือนกันนะแกงนี้แสบโอ้ยจะไม่เนี่ยแสบไม่เห็นหลายคนแล้วแสบจริงๆเรื่องความแสบเดี๋ยวมีอีกเยอะกับ4นักแสดงจาก King Post The Series เมื่อกี้เราค้างกันไว้กับเกมที่มีชื่อว่าใครในนี้ ใช่ คำถามต่อไปเลยดีกว่า ตอนนี้เหลือ2คนเรามาเดากันไม่ยาก ใครในนี้ครับ ชอบโดนคนมองว่าหัวเราะปลอม พี่ว่าเพิร์ด ทำไมครับ บางมุกเขาต้องไม่เก็ต ไม่เก็ตเลยก็เลยต้องแบบ ไม่เมื่อก่อนเป็นครับ เมื่อก่อนคือแบบเราไม่อยากแบบคัดจังหวะแบบเพื่อนๆเขาแบบเล่นมุกกัน แล้วถ้าสมมติว่าเราคนเดียวแบบไม่หัวเราะอะไรเหรอแบบขออธิบายให้หน่อย ไม่ได้ช็อตฟิล สมัยก่อนตอนที่แบบฟังไม่ค่อยรู้เรื่องก็จะแบบแต่ตอนนี้ก็คือแบบเข้าใจจริงๆ เข้าใจแล้ว คนต่อไปคนสุดท้าย ห แล้ รือ ว สุดท้ายแล้วแหละ เป็นสาย สายแฟร์เป็นสายแฟร์คือขนห้างมาไว้ที่ตัวแฟชั่นจ๋ามาก น่าขออนุญาต ดู ยื ก็ น รู้ ขึ้น ทุกคนยืน ก็ นะ จริง เอวลอย โอ้ย อันนี้ เสื้อครอป อันนี้เราไม่ได้นัดกันมาครับ เราแค่บอกว่าแต่งตัวในสไตล์ของตัวเอง อ๋อนี่เดี๋ยวนะ เสื้อผ้าลูกเองใช่ไหม ใช่ครับ โอ้ my god ตอนแรกคิดว่ามีสไตลิสต์แบบจัดให้เขานะ ไม่ งานเบา ตั้มพี่อยากให้ตั้มนี่รองเท้าปราด้าร องเท้าปราด้า เข็มขัดดิโอ แล้วแหวนคาที่นะเนี่ย คาเทีย แหมที่เงียบๆไปนี่คิดอยู่ ไม่คือเป็นคนที่ชอบแต่งอะไรแบบ คือมันไม่มีมันห้ามต่ำกว่า 2 ชิ้นนะฮะ เพราะว่าไม่งั้นจะเหลือแค่ถุงเท้ากับกางเกงใน คืออย่าบอกว่าให้เราแต่งน้อยแต่บอก ใช่ เราว่าโอเคแต่งแบบ ไม่อยาก ด้เล ให้ต่ำกว่า 10 ชิ้น สุดยอดเนี้ยอย่างเงี้ยไปงานกับพี่ได้ อ่า ตรงแบบเนี้ยเพราะว่าพี่แต่งเยอะ เป็นโรคแต่งเยอะ เราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน พี่ก็เป็นคนโรคแต่ง รู้สึก เยอะ น้อยชิ้นมัน น้อยชิ้น รู้สึก แล้วมันดูไม่ใช่ มันหมวกบ้างบางทีก็ต้องมีหมวก ถ้าไม่มีหมวกก็ต้องมีแบบเอเซสซอรี่แบบต่างหูใหญ่ๆหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย ร้อนแค่ไหนไม่สนใจ ถูก บางทีก็อยากใส่หลายชิ้นเหมือนกัน แต่ว่ามันบางทีมันไม่งบมันไม่พอ ใช่ก็เราจะไปซื้อ มันก็เลยเหลืออยู่ไม่กี่ชิ้น เหลือไม่กี่ชิ้น นี่คือสายแฟร์ ครับผมนี่ต้องบอกว่านี่คือ4นักแสดงแต่เชื่อไหมว่ามี2คนครับ ยังไง เล่นซิทคอมเรื่องเป็นต่อ ๆ โอ้ยอย่างนี้แสดงว่าเขาเห็นแววเรามีทางตลกอะดิ
นั่นน่ะสิครับ แต่ว่าความตลกไม่เหมือนกัน คือแบบของผมก็จะเป็นแบบสไตล์ฝรั่งหน่อย ยังไงตลกอยากเห็นเหมือนกันว่า คือแบบตลกแบบฝรั่งแบบอย่างเมื่อกี้เราแบบพยายามเล่นมุกกันมันไม่เวิร์กอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วยังไงถึงเวิร์กสอนได้ไหมสอนได้ไหมว่ามุกที่ฝรั่งเล่น ฝรั่งเขาแบบตลกแบบหน้าตา ไม่ พู คือ ดเลยเว้ย การใช้ภาษามันไม่เหมือนกัน อย่างเช่นแบบผมอาจจะพูดอะไรที่มันแบบฟังแปลกๆแต่ว่าสื่อสารกันได้ ก็แบบตลก ความ แสลงอะไร ความโกโก้เปิ่นๆบางอย่างเสน่ห์บางอย่างของคนต่างชาติ อ่า ที่พูดภาษาอะไรออกมาอาจจะทำให้คนไทยขำได้ แต่ว่าของพี่ปิงก็คือแบบตลกแบบธรรมชาติ ส่วนใหญ่จะชอบเล่นกับเพื่อนโบบะอยู่แล้วแบบเล่นกับเพื่อนชอบดูเมื่อก่อนน่าจะดูนักคอม ครับ แบบพวกหนังไทยเมื่อก่อนแสบสนิทติดสายหน้าพวก ชอบดู สายตลก หนังตลกอยู่ แบบกวนๆ แล้ว ใช่ครับใช่ครับ ซิทคอมนะทั้งสองคนนี้อาจจะได้ดูต้นปี ใช่ ต้นปีนะครับสำหรับเป็นต่อฝากติดตามด้วยแล้วก็ เห็นบอกว่าจะมีงานเขาดาวน์สิ้นปีเหรอครับ อย่า ทั้งหมดเลยไหมครับ ทั้งหมด ทั้งหมด ครับ เลย ที่ไหนอะไรยังไงลูก พวกเรามีงานปาร์ตี้เขาดาวครับ ชื่อว่า Beyond Cow New New Year's Year Countdown Countdown Party Party นะครับ ก็มีศิลปินมากมาย ก็จัดที่ยูเนียนมอลนะครับ เปิดจำหน่ายบัตรวันที่ 3 ธันวาคมนี้ทางไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ แล้วก็ใครที่ยังว่างอยู่มาจอยกันได้เลยนะครับ เป็นคอนเสิร์ตส่งท้ายปีเขาดาวน์ ใช่ เนาะก็จะพบกับความสนุกมีทั้งเพลงมีทั้ง มี เต้น DJ มี DJ แล้วก็จัดหนักจัดเต็มทุกอย่างครับ ซื้อบัตรได้แล้วเนาะตอนนี้นะครับฝากด้วยวันนี้ขอบคุณทั้ง 4 คนมากๆนะครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ คุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าค่ะ มีศิลปินมากความสามารถคนนี้ต้องบอกเลยว่าเธอเป็นสาย cover ค่ะ แล้ว cover ดังนะคะ ต้องบอกว่ามีแบบขั้นแบบ 50 ล้านนี่คือแค่ cover นะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเขาเอาเพลงใหม่มาฝากด้วยค่ะไอซ์ธมนต์วัฒน์ค่ะ